การประชุมเนี่ยครับที่เกิดขึ้นที่สิงคโปร์ระหว่างวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นการประชุมเวทีด้านความมั่นคงแชงกรีลาไดอะล็อกนะครับซึ่งมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนั่นก็คือว่าลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยครับก็ได้พูดในเวทีการประชุมดังกล่าวโดยเฉพาะประเด็นความมั่นคงในเอเชียแปซิฟิกนะครับโดยทางด้านลอยออสตินนั้นเนี่ยได้บอกนะครับว่าความมั่นคงของเอเชียนั้นก็คือความมั่นคงของทางด้านสหรัฐอเมริกาอีกด้วยแล้วก็บอกด้วยว่าสหรัฐอเมริกาจะปลอดภัยได้ก็ต่อเมื่อเอเชียนั้นปลอดภัยและนี่คือเหตุผลว่าทำไมสหรัฐอเมริกานั้นยังคงบทบาทเอาไว้ในภูมิภาคนี้อย่างยาวนานรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐยังเน้นย้ำเกี่ยวกับการแก้ไขข้อพิพาทด้วยสันติวิธีผ่านทางการเจรจาไม่ใช่การข่มขู่หรือว่าความขัดแย้งแล้วก็บอกว่าสิ่งนี้เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าการลงโทษนะครับแต่ดูเหมือนว่าเป็นการดำเนินการเนี่ยครับที่น่าสนใจทีเดียวการพูดนั้นอาจจะเป็นการพาดพิงไปยังจีนนะครับแต่ว่าทางด้านฝั่งของลอยออสตินกับทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนนะครับอย่างทางด้านพลเอกตงจวินนั้นเนี่ยก็ได้มีการพบปะหารือนอกรอบด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็มีการพูดคุยกันนะครับว่าสหรัฐอเมริกากับจีนนั้นเนี่ยควรที่จะต้องมีการพูดคุยใกล้ชิดกันมากขึ้นโดยเฉพาะในด้านความมั่นคงหลังจากที่จีนกับสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยมีการตัดขาดเนี่ยสายตรงด้านการทหารกันไปตั้งแต่ตอนที่แนนซี่เพโลซี่เนี่ยเดินทางไปเยือนไต้หวันแต่ว่าตอนนี้ทั้งหมดนั้นเนี่ยก็จะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งในขณะที่ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนนั้นเนี่ยครับขึ้นเวทีแล้วก็ได้พูดถึงสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างจีนกับไต้หวันโดยทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจีนนั้นบอกว่าแบบนี้ครับตอนนี้เนี่ยทางด้านในส่วนของกองทัพปลดปล่อยประชาชนหรือว่า PLA ก็คือกองทัพของจีนนั้นคือกองกำลังที่แข็งแกร่งและมีความพร้อมในการปกป้องนโยบายการรวมชาติมาตุภูมิและพร้อมแสดงออกอย่างเฉียบขาดด้วยพละกำลังในการโอบล้อมความพยายามแบ่งแยกดินแดนของไต้หวันเพื่อให้มั่นใจว่าอีกฝ่ายนั้นเนี่ยจะดำเนินการไม่สำเร็จนะครับแล้วเขาก็มีการบอกด้วยนะครับว่าใครก็ตามที่พยายามแบ่งแยกไต้หวันออกจากจีนจะถูกบดขยี้ให้เป็นเท่าทุลีและจะเจ็บปวดกับการล่มสลายของตัวเองด้วยประเด็นเกี่ยวกับทะเลจีนใต้ซึ่งรัฐบาลจีนนั้นมีข้อพิพาทยืดเยื้อกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หนึ่งในนั้นก็คือฟิลิปปินส์นะครับซึ่งทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนนั้นก็บอกว่าความอดทนอดกลั้นของจีนนั้นมีขีดจำกัดครับขณะที่ผู้นำฟิลิปปินส์นะคะประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาโกส จูเนียร์ก็ออกมาพูดถึงประเด็นเรื่องข้อพิพาทที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกรรมสิทธิ์ทับซ้อนในน่านน้ำก็คือทะเลจีนใต้ที่มีข้อพิพาทมาตลอดกับทางการจีนซึ่งผู้นำของฟิลิปปินส์ออกมาประณามว่าการกระทำผิดกฎหมายและการคุกคามของจีนในทะเลจีนใต้แล้วก็มีการเตือนทางการจีนด้วยว่าอย่าข้ามเส้นแดงที่มันจะกลายเป็นเหตุแห่งสงครามระบุเพิ่มเติมนะคะว่าวันนี้อิทธิพลของจีนต่อสถานการณ์ความมั่นคงทั้งเรื่องของเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนั้นเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าพูดถึงประเด็นตอนนี้แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ถามเลยว่าถ้าเกิดว่ามีการข้ามเส้นแดงเข้ามาแบบนี้เนี่ยจะถือว่าประเด็นเรื่องของยามฝั่งจีนและข้อพิพาทที่เกิดขึ้นกับทหารฟิลิปปินส์นั้นเกิดขึ้นอย่างไรผู้นำของฟิลิปปินส์ระบุแบบนี้นะคะว่าถ้าเกิดพลเมืองชาวฟิลิปปินส์ถูกสังหารโดยกระทำด้วยความจงใจนั่นคือสิ่งที่ใกล้เคียงอย่างยิ่งที่ทางการฟิลิปปินส์มีการนิยามว่านี่คือเหตุแห่งสงครามแล้วก็ทางการฟิลิปปินส์เองก็จะมีการตอบสนองแล้วก็เชื่อว่าประเทศคู่สนธิสัญญาของฟิลิปปินส์นั้นจะถือมาตรฐานเดียวกันขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐก็มีการพูดถึงประเด็นเรื่องนี้นะคะว่าการคุกคามที่ฟิลิปปินส์เผชิญนั้นเป็นเรื่องอันตรายแต่เมื่อถูกถามว่าและพอเกิดประเด็นเรื่องนี้สหรัฐอเมริกานั้นจะมีการตอบสนองอย่างไรบ้างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐตอบว่าเขาจะไม่มีการคาดเดาว่าสหรัฐจะมีการตอบสนองอย่างไรแต่ยืนยันว่าสหรัฐนั้นยังคงยึดมั่นต่อข้อตกลงที่มีต่อฟิลิปปินส์ค่ะครับในขณะที่ทางด้านลอยออสตินนั้นก็ยังได้ตอบคำถามกับสื่อมวลชนอีกเรื่องหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งนั่นก็คือเรื่องภารกิจที่สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยกำลังเดินหน้าเนี่ยตั้งกลุ่มออคัสนะครับแล้วก็สนับสนุนให้ออสเตรเลียนั้นเนี่ยครับได้มีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ณเวลานี้นะครับซึ่งสหรัฐออสเตรเลียอังกฤษนั้นเนี่ยลงนามตั้งกลุ่มพันธมิตรด้านความมั่นคงออคัสเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2021 เพื่อแชร์เทคโนโลยีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ตามกำหนดเป้าหมายเนี่ยจำหน่ายเรือดำน้ำชั้นเวอร์จิเนียอย่างน้อย3 ลำให้กับออสเตรเลียภายในทศวรรษที่ 2030 นะครับทีนี้เนี่ยครับก็มีพันธมิตรอีกหลายรายที่อยากจะร่วมโครงการนี้ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้ก็ตามทีนี้เนี่ยครับนักข่าวก็ถามว่าตอนนี้เนี่ยหากเกาหลีใต้ร้องขอตรงๆเนี่ยให้สหรัฐเนี่ยช่วยจัดหาเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยสหรัฐอเมริกาจะตอบเรื่องนี้อย่างไรลอยออสตินบอกว่ามันเป็นเรื่องยากมากๆสำหรับสหรัฐที่จะตอบสนองต่อคำร้องดังกล่าวเมื่อพิจารณาจากสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ณขณะนี้
คือลอยออสตินเน้นย้ำเนี่ยนะครับกับสื่อมวลชนบอกว่าแม้เกาหลีใต้จะร้องขอให้สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยมอบเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ให้หรือว่าแชร์เทคโนโลยีกันเนี่ยนะครับสหรัฐก็คงจะไม่ให้ในเวลานี้เพราะมองว่าในสถานการณ์นี้เนี่ยตัวออคัสนั้นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญและมีการริเริ่มเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับเป้าหมายที่สำคัญของออคัสนั้นเนี่ยนะครับในเป้าหมายแรกก็คือพิลล่าวันนั้นก็คือการที่จะต้องมีการถ่ายทอดเรื่องของเทคโนโลยีเรือดำน้ำให้กับทางรัฐออสเตรเลียเป้าหมายขั้นที่2นั้นเนี่ยเป็นการแชร์เทคโนโลยีอื่นๆนอกเหนือจากเรือดำน้ำนะครับแล้วก็ตอนนี้มีนิวซีแลนด์มีญี่ปุ่นมีเกาหลีใต้นั้นให้ความสนใจอยากจะมีส่วนร่วมทางด้านลอยออสตินนั้นก็เชื่อว่าออคัสนั้นจะเป็นส่วนเสริมที่ดีต่อความมั่นคงในภูมิภาคนะครับในขณะที่ทางด้านจูดิสคอลลินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของนิวซีแลนด์นั้นก็ยอมรับว่านิวซีแลนด์นั้นก็เริ่มมีการพูดคุยกับสหรัฐอเมริกาอังกฤษและก็ออสเตรเลียเพื่อขอมีส่วนร่วมในพิลล่าทูด้านริชาร์ดมาเลสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของออสเตรเลียก็ตอบแบ่งรับแบ่งสู้นะครับว่าเขาพอที่จะมองเห็นโอกาสที่ชาติอื่นๆนั้นจะเข้ามามีส่วนร่วมออคัสในอนาคตแต่ว่าปัจจุบันนั้นทางกลุ่มยังคงมุ่งเน้นในความร่วมมือ3ชาตินะครับผมย้ำหลายครั้งนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยตอนนี้หลายชาตินั้นอยากจะเข้าร่วมแต่ดูเหมือนว่าออสเตรเลียนั้นเนี่ยไม่ต้องการให้ชาติอื่นเข้าร่วมตัวเองอยากเป็นหนึ่งในพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาและอังกฤษในภูมิภาคแห่งนี้เพียงผู้เดียวครับส่วนการประชุมความมั่นคงนะคะแชงเกลาไดอะล็อกนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเราเห็นผู้นำของยูเครนวลาดิเมียร์เซเลนสกี้เนี่ยเดินทางมา2ประเด็นที่เขาต้องการที่จะมาพูดคุยกันก็คือ1เรื่องของการเรียกร้องให้มีการส่งมอบอาวุธช่วยเหลือเพิ่มเติมอีกประเด็นเรื่องหนึ่งต้องการที่จะเรียกร้องให้ผู้นำหลายๆชาตินานาชาติต่างๆนั้นได้มีการมาร่วมประชุมสันติภาพที่จะเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนมิถุนายนประเด็นเรื่องของการที่ผู้นำยูเครนนะคะเดินทางมาครั้งนี้สิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าย้อนกลับไปจะเห็นว่าการที่จะเข้าร่วมการประชุมสันติภาพนั้นวันนี้ภาพรวมของสหรัฐอเมริกาไม่ชัดเจนอย่างโจไบเดนเนี่ยกำลังมุ่งหน้าในเรื่องของการเดินทางไปการหาเสียงต่างๆหรือว่าทางการจีนเองเนี่ยก็มีการส่งสัญญาณอยู่แล้วว่าจะไม่เข้าร่วมประชุมฉะนั้นครั้งนี้ที่ผู้นำยูเครนเนี่ยเดินทางมาก็ต้องการที่จะให้หลายๆชาตินั้นเข้าร่วมการประชุมสันติภาพที่จะเกิดขึ้นนอกจากนี้นะคะวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ได้มีการพูดคุยพบปะกับผู้นำของสิงคโปร์โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีลอเรนซ์ วองในการยืนยันความสัมพันธ์มิตรภาพระหว่างสิงคโปร์แล้วก็ยูเครนหลังจากที่ได้มีการพูดคุยหารือกันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีหลายประเด็นทั้งเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันภูมิภาคระหว่างประเทศการเห็นชอบร่วมกันความสำคัญของการปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นกฎหมายระหว่างประเทศอิสระทางการเมืองขณะเดียวกันยังมีการหารือความเป็นไปได้ที่ยูเครนกับสิงคโปร์จะเพิ่มความร่วมมือระดับทวิภาคีในบางส่วนร่วมกันอย่างเช่นการค้าหรือว่าเศรษฐกิจเองก็ตามขณะที่ผู้นำยูเครนนะคะมีการโพสต์ข้อความขอบคุณสิงคโปร์ทั้งเรื่องของจุดยืนการประนามการลุกรานของรัสเซียหรือว่าเรื่องของมาตรการการคว่ำบาตรเพื่อกดดันไปที่รัสเซียขณะที่มีการมีข้อตกลงนะคะที่ทางด้านของยูเครนนั้นร่วมกันเป็นพยานก็คือสำนักงานการบินพลเรือนของสิงคโปร์นอกจากนี้เนี่ยทางด้านของเซเลนสกี้เองก็ได้มีการพูดคุยนอกรอบกับผู้นำจากหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียหรือว่าผู้แทนจากสภาคองเกรสแล้วก็หนึ่งในนั้นมีการพบปะหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐลอยออสตินถึงประเด็นการพูดคุยเรื่องของอาวุธที่ทางการยูเครนต้องการอย่างเช่นระบบป้องกันภัยทางอากาศแล้วก็เครื่องบิน F-16 รวมไปถึงข้อตกลงด้านความมั่นคงระหว่างสหรัฐอเมริกากับยูเครนค่ะครับแต่ว่าบางช่วงบางตอนที่วลาดิเมียร์ เซเลนสกี้นั้นเนี่ยขึ้นพูดบนเวทีเนี่ยคุณผู้ชมครับที่ทำให้หลายคนสะดุ้งนั้นเนี่ยคือแม้ว่าเซเลนสกี้นั้นเนี่ยไม่ได้ระบุชัดเจนเนี่ยแต่ดูเหมือนว่าเซเลนสกี้นั้นกำลังกล่าวหาไปที่จีนนะฮะบอกว่าตอนนี้มีประเทศมหาอำนาจบางประเทศนั้นเนี่ยไม่ต้องการให้เวทีสันติภาพที่จะจัดขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์นั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วก็พยายามที่จะไปล็อบบี้กับชาติต่างๆเนี่ยไม่ให้ผู้นำเหล่านั้นเนี่ยนะครับคือไปร่วมประชุมหรือมองว่าสันติภาพที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับในสวิตเซอร์แลนด์นั้นเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งหลอกลวงเซเลนสกี้ก็คือมุ่งเป้าไปเล่นงานจีนเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับทางด้านเหมาหนิงเนี่ยนะครับซึ่งเขาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าเวทีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับที่สวิตเซอร์แลนด์ก่อนหน้านี้เนี่ยเซเลนสกี้เรียกร้องให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนนั้นเข้าร่วมประชุมแต่ผู้นำของจีนนั้นเนี่ยก็ออกมาบอกก่อนหน้านี้ว่าเขาดูมองแล้วเนี่ยว่าเวทีสันติภาพที่สวิตเซอร์แลนด์นั้นเนี่ยมันไม่ใช่สันติภาพที่แท้จริงและโอกาสที่จะเกิดสันติภาพมันยากเพราะไม่ได้เชิญรัสเซียซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งเนี่ยเข้าร่วมประชุมด้วยพอมันเป็นประเด็นนี้ปั๊บเนี่ยเซเลนสกี้เมื่อมาที่สิงคโปร์เนี่ยก็เหมือนพยายามที่จะโจมตีไปที่จีนว่าจีนนั่นแหละเป็นตัวการสำคัญที่ไปล็อบบี้ให้ชาติต่างๆหรือทำให้ชาติอื่นๆนั้นมีความรู้สึกว่าสันติภาพที่จะเกิดขึ้นนั้นมันเป็นสันติภาพแค่หลอกลวงเท่านั้นนะครับก็พุ่งเป้าไปตรงนั้นทีนี้สถานการณ์ในยูเครนเองเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ล่าสุดนั้นเนี่ยอีวานเปโตรอฟหัวหน้าสำนักงานบริหารแคว้นซาปอริเซียบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าโรงไฟฟ้าพลังน้ำดัมนิโปรไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้อีกแล้วจากการจราจรรอบโรงงานแห่งนี้ถูกปิดกั้นอย่างสิ้นเชิงทำให้ประชาชนนั้นต้องขับรถข้ามสะพานเพื่อออกไปแล้วก็บอกว่าโรงงานพลังน้ำดัมนิโปรนั้นเป็นหนึ่งในโครงสร้างพื้นฐานทางพลังงานของยูเครนที่ถูกรัสเซียนั้นโจมตีอย่างหนักในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยกระทรวงพลังงานของยูเครนเตือนในวันที่2มิถุนายนที่ผ่านมาว่าจะเกิดการขาดแคลนพลังงานอย่างมีนัยสำคัญอันเป็นผลมาจากปฏิบัติการต่อเนื่องของการโจมตีกระทรวงพลังงานยังบอกด้วยว่าจำนวนมีการตัดไฟในหลายพื้นที่ของยูเครนหลังจากโรงไฟฟ้าซาปอริเซียดานิโปรเปตอฟโดเนตคิโรวอรัสและอิวานโนฟรานคิฟถูกโจมตีนับเป็นการโจมตีระบบพลังงานครั้งใหญ่ของรัสเซียครั้งที่6ตั้งแต่วันที่22มีนาคมที่ผ่านมาด้านกระทรวงกลาโหมของรัสเซียระบุว่าการโจมตีเหล่านี้เกิดขึ้นเพื่อตอบโต้ความพยายามของรัฐบาลยูเครนที่จะสร้างความเสียหายต่อสิ่งอำนวยความสะดวกด้านพลังงานและขนส่งของรัสเซียในขณะที่เมื่อปีก่อนนั้นเนี่ยเขื่อนโนวาคาคอฟซึ่งเป็นทั้งเขื่อนและโรงงานผลิตไฟฟ้าพลังน้ำขนาดใหญ่ในภาคใต้ของยูเครนก็ถูกรัสเซียยึดครองพังทลายจนถึงตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมพลเรือนหลายคนคาดว่าน่าจะเป็นการระเบิดภายในโครงสร้างทั้งนี้ยูเครนนั้นกำลังเสียเปรียบอย่างหนักในพื้นที่แนวหน้าซึ่งพวกเขานั้นต้องเผชิญกับการโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่องโดยรัสเซียนั้นเปิดสมรภูมิรบสมรภูมิใหม่2จุดที่ชายแดนคาคีฟทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศและที่เมืองโรโบทีนนะครับในแคว้นซาปอริเซียทางตอนใต้เพิ่มเติมในภูมิภาคดอนบาสฉวยโอกาสที่ยูเครนนั้นยังขาดกำลังพลและก็อาวุธในช่วงเวลานี้ครับอีกประเด็นเรื่องหนึ่งนะคะก่อนหน้านี้ความพยายามของเลขาธิการนาโต้ที่ต้องการเรียกร้องให้ชาติพันธมิตรนั้นมีการส่งมอบอาวุธให้กับยูเครนและให้ยูเครนนั้นสามารถที่จะใช้โจมตีไปที่ดินแดนของรัสเซียขณะเดียวกันค่ะถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูจะเห็นว่าเดนมาร์กนั้นเป็นหนึ่งในชาติพันธมิตรของยูเครนและก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีการรับปากว่าจะมีการส่งตัว F-16 ให้กับยูเครนนะประมาณสัก40ลำด้วยกันล่าสุดนี้นะคะทางด้านของผู้นำของเดนมาร์กเนี่ยมาออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นเรื่องของเงื่อนไขต่างๆในการส่งมอบอาวุธให้กับยูเครนโดยเขามองว่าเรื่องของแผนการของเดนมาร์กในการส่งมอบเครื่องบินขับไล่ F-16 ให้กับยูเครนอย่างสมบูรณ์แบบด้วยค่ะครับคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ก็คือทางด้านลาสล็อกเคราบูเซนนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเดนมาร์กนะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ